ในเหตุการณ์สงครามกรุงทรอยขณะที่เฮกเตอร์กำลังนำทหารทรอยบุกทะลวงไฟเริ่มลุกไหม้นักรบกรีกล้มลงทีละคนและดูเหมือนว่าอีกไม่นานสงครามทั้งหมดอาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งที่ในค่ายกรีกมีชายคนหนึ่งที่อาจหยุดทุกอย่างนี้ได้เขาคืออะคิลลิสนักรบที่น่ากลัวที่สุดของฝ่ายกรีกแต่แทนที่จะออกไปช่วยพวกเดียวกันอะคิลลิสกลับนั่งอยู่ข้างเรือของตัวเองและเฝ้ามองกองทัพกรีกพังทลายลงตรงหน้าหากอากาเมมนอนคือชายที่มีอำนาจมากที่สุดในกองทัพกรีกอะคิลลิสก็คือชายที่กองทัพกรีกต้องการมากที่สุดในสนามรบอากาเมมนอนคือกษัตริย์แห่งไมซินีและเป็นผู้นำของกองทัพพันธมิตรกรีกที่เดินทางข้ามทะเลมาโจมตีกรุงทรอยภายใต้คำสั่งของเขามีกษัตริย์เจ้าชายและนักรบจากนครต่างๆมากมายเขาคือคนที่มีอำนาจสั่งการกองทัพขนาดมหึมาแต่ในบรรดานักรบทั้งหมดไม่มีใครเหมือนอะคิลลิสคือบุตรของเพเลอัสและเทติสเทพีแห่งท้องทะเลเขาคือผู้นำของเหล่าเมอร์มิดันส์นักรบที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดันและระเบียบวินัยแต่สิ่งที่ทำให้อะคิลลิสโดดเด่นกว่าทุกคนไม่ใช่เพียงกองกำลังของเขาแต่มันคือตัวเขาเองในสนามรบอะคิลลิสรวดเร็วแข็งแกร่งและน่ากลัวจนชื่อของเขาเพียงอย่างเดียวก็สร้างความหวาดหวั่นให้ฝ่ายทรอยได้ปัญหาก็คือชายสองคนนี้มองคำว่าอำนาจไม่เหมือนกันสำหรับอากาเมมนอนเขาคือผู้บัญชาการต่อให้ใครจะเก่งแค่ไหนทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาแต่อะคิลลิสมองว่าตำแหน่งเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้คนคนหนึ่งยิ่งใหญ่คนที่ออกไปเสี่ยงชีวิตคนที่สร้างชัยชนะคนที่เลือดไหลอยู่แนวหน้าก็ควรได้รับเกียรติอย่างที่เขาสมควรได้รับหนึ่งคนมีอำนาจจากตำแหน่งอีกคนมีอำนาจจากความสามารถและตราบใดที่สงครามยังดำเนินไปได้ด้วยดีความแตกต่างนี้ก็ยังพอถูกซ่อนไว้ได้จนกระทั่งหญิงสาวคนหนึ่งกลายเป็นชนวนที่ทำให้ทุกอย่างระเบิดออกมาเรื่องมันได้เริ่มต้นจากหญิงสาวที่ชื่อไครซีอิสเธอถูกจับมาเป็นเฉลยสงครามและถูกมอบให้อากาเมมนอนเป็นรางวัลแต่ไครซีอิสไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาพ่อของเธอคือไครซิสนักบวชของเทพอพอลโลไม่นานหลังจากนั้นไครซิสเดินทางมาถึงค่ายของกรีกเขานำทรัพย์สินจำนวนมากมาเพื่อแลกกับอิสรภาพของลูกสาวเขาขอเพียงให้อากาเมมนอนคืนไครซีอิสให้กับเขาผู้นำกรีกหลายคนคิดว่าอากาเมมนอนควรยอมรับข้อเสนอแต่เขาปฏิเสธไม่เพียงไม่คืนตัวหญิงสาวเขายังขับไล่ชายชราออกจากค่ายด้วยถ้อยคำรุนแรงไครซิสจึงเดินกลับไปตามชายฝั่งเพียงลำพังและขอให้อพอลโลลงโทษกองทัพกรีกหลังจากนั้นไม่นานโรคระบาดก็เริ่มแพร่ไปทั่วค่ายนักรบล้มป่วยผู้คนเสียชีวิตกองไฟสำหรับเผาศพปรากฏขึ้นทั่วบริเวณยิ่งเวลาผ่านไปสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายอะคิลลิสจึงเป็นคนเรียกประชุมผู้นำกรีกเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นแคลคัสผู้พยากรณ์ของกองทัพเปิดเผยว่าทุกอย่างจะไม่จบจนกว่าไครซีอิสจะถูกส่งกลับไปหาพ่อของเธออากาเมมนอนจึงไม่มีทางเลือกเขายอมคืนไครซีอิสแต่เขาไม่ยอมกลับไปมือเปล่าสำหรับนักรบและกษัตริย์ในยุคนั้นรางวัลจากสงครามไม่ใช่เพียงทรัพย์สินแต่มันคือเครื่องหมายของเกียรติยิ่งได้รับรางวัลมากก็ยิ่งแสดงว่าคนคนนั้นมีสถานะและผลงานมากอากาเมมนอนจึงประกาศว่าถ้าเขาต้องเสียรางวัลของตัวเองเขาก็จะเอารางวัลของคนอื่นมาแทนและคนที่เขาเลือกก็คืออะคิลลิสส่วนสิ่งที่เขาต้องการก็คือไบรซีอิสหญิงสาวที่ถูกมอบให้อะคิลลิสเป็นรางวัลจากสงครามนี่คือจุดที่เรื่องทั้งหมดเปลี่ยนไปถ้ามองแค่ผิวเผินมันอาจดูเหมือนผู้ชายสองคนกำลังทะเลาะกันเพราะผู้หญิงแต่สำหรับอะคิลลิสเรื่องมันใหญ่กว่านั้นมากเพราะไบรซีอิสคือสิ่งที่กองทัพมอบให้เขามันคือเครื่องหมายว่าการต่อสู้และความเสี่ยงที่เขาต้องเผชิญได้รับการยอมรับดังนั้นเมื่ออากาเมมนอนประกาศว่าจะเอาไบรซีอิสไปมันจึงเหมือนเป็นการประกาศต่อหน้ากองทัพทั้งหมดว่าไม่ว่าอะคิลลิสจะเก่งแค่ไหน
ไม่ว่าเขาจะฆ่าศัตรูหรือสร้างชัยชนะให้กรีกมากเพียงใดสุดท้ายอากาเมมนอนก็ยังมีอำนาจเหนือเขาอะคิลิสเดือดดาลขึ้นทันทีเขาถึงขั้นเอื้อมมือไปหยิบดาบแค่ไม่กี่วินาทีผู้นำสูงสุดของกองทัพกรีกอาจถูกนักรบที่เก่งที่สุดของตัวเองสังหารกลางที่ประชุมแต่อาธีนาเข้ามาห้ามอะคิลิสไว้ดาบจึงไม่ถูกชักออกมาอากาเมมนอนรอดชีวิตแต่ความขัดแย้งไม่ได้จบลงตรงนั้นอะคิลิสเลือกวิธีแก้แค้นอีกแบบหนึ่งวิธีที่อาจรุนแรงกว่าการใช้ดาบซะอีกเขาประกาศว่าจากนี้ไปเขาจะไม่รบเขาจะถอนตัวจากสงครามและวันหนึ่งเมื่อเฮกเตอร์กับกองทัพทรอยไล่สังหารพวกกรีกมาจนถึงเรือวันนั้นอากาเมมนอนจะได้รู้ว่าการดูหมิ่นอะคิลิสมีราคาแพงแค่ไหนไบรซีอิสถูกพาตัวออกจากค่ายของเขาและตั้งแต่วินาทีนั้นนักรบที่อันตรายที่สุดของกรีกก็หายไปจากสนามรบหลังจากถอนตัวอะคิลิสเดินลงไปยังชายฝั่งเขาร้องเรียกเทติสแม่ของเขาแต่สิ่งที่อะคิลิสต้องการไม่ใช่เพียงให้แม่ช่วยนำไบรซีอิสกลับมาเขาต้องการให้อากาเมมนอนรู้สึกถึงความสูญเสียเขาขอให้เทติสไปหาซุสและขอให้ฝ่ายทรอยได้เปรียบในการรบไม่ใช่เพราะอะคิลิสเปลี่ยนข้างแต่เพราะเขาต้องการให้กองทัพกรีกตกอยู่ในอันตรายมากพอจนทุกคนต้องยอมรับว่าหากไม่มีอะคิลิสพวกเขาอาจแพ้สงครามนี่คือช่วงที่ทำให้อะคิลิสกลายเป็นตัวละครที่ซับซ้อนมากขึ้นเพราะเขารู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่อากาเมมนอนนักรบกรีกคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องตายคนที่เคยต่อสู้เคียงข้างเขาอาจถูกฆ่าเรืออาจถูกเผาสงครามทั้งหมดอาจพังลงแต่อะคิลิสยังคงเลือกที่จะไม่กลับไปเพราะสำหรับเขาการกลับไปต่อสู้โดยยอมรับสิ่งที่อากาเมมนอนทำก็ไม่ต่างจากการยอมรับว่าเกียรติของเขาไม่มีความหมายและอีกไม่นานสิ่งที่เขารอคอยก็เริ่มเกิดขึ้นจริงเมื่ออะคิลิสและเหล่าเมอร์มิดันส์หายไปจากสนามรบฝ่ายทรอยก็เริ่มได้โอกาสเฮกเตอร์เจ้าชายแห่งทรอยนำกองทัพออกจากประตูเมืองนักรบผู้เป็นเสาหลักของทรอยเริ่มกดดันกองทัพกรีกหนักขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าฝ่ายกรีกยังไม่ได้อ่อนแอจนไร้ทางสู้พวกเขายังมีเอแจ็กซ์มีไดโอมิดิสและมีโอดิซิอุสรวมถึงนักรบชั้นยอดอีกจำนวนมากแต่อะคิลิสไม่ใช่นักรบธรรมดาที่สามารถหาคนอื่นมาแทนได้ง่ายๆเมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปผู้นำหลายคนของกรีกเริ่มได้รับบาดเจ็บแนวป้องกันเริ่มอ่อนแอกองทัพทรอยค่อยๆบีบพวกกรีกกลับไปทีละน้อยกองทัพที่เดินทางมาปิดล้อมเมืองของศัตรูพวกเขากลับกลายเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับทหารทรอยทะลวงแนวป้องกันเข้ามาเสียงโล่กระแทกกันดังไปทั่วหอกปลิวข้ามกำแพงคนล้มลงใต้ฝ่าเท้าของทั้งสองฝ่ายและในที่สุดพวกทรอยก็มองเห็นเรือของกรีกเรือเหล่านี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่มันคือทางกลับบ้านถ้าเรือถูกเผาต่อให้พวกกรีกรอดจากการต่อสู้พวกเขาก็แทบไม่มีทางหนีกลับข้ามทะเลได้เฮกเตอร์นำทหารเข้าประชิดแนวเรือการต่อสู้รุนแรงขึ้นจนไฟเริ่มติดขึ้นบนเรือลำหนึ่งสิ่งที่อะคิลิสเคยเตือนไว้กำลังเกิดขึ้นจริงกองทัพของอากาเมมนอนกำลังถูกผลักมาจนสุดทางและตอนนี้เขาต้องการชายที่ตัวเองเคยดูหมิ่นมากกว่าครั้งไหนๆก่อนสถานการณ์จะมาถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดอากาเมมนอนเริ่มรู้แล้วว่าเขาตัดสินใจผิดเขาจึงพยายามดึงอะคิลิสกลับมาข้อเสนอของเขามหาศาลทองคำจำนวนมากภาชนะล้ำค่าม้าชั้นยอดหญิงสาวเมืองหลายเมืองแม้กระทั่งสิทธิ์ในการแต่งงานกับลูกสาวของเขาคนหนึ่งพร้อมทรัพย์สินจำนวนมหาศาลและแน่นอนไบรซีอิสจะถูกคืนให้อากาเมมนอนส่งคนที่มีโอกาสโน้มน้าวอะคิลิสได้มากที่สุดไปหาเขาโอดิซิอุสเอแจ็กซ์และฟินิกซ์พวกเขาเดินเข้าไปยังที่พักของอะคิลิสและพยายามบอกเขาว่าตอนนี้พวกกรีกกำลังต้องการเขาหากเขากลับเข้าต่อสู้ในสนามรบเวลานี้ไม่เพียงกองทัพจะรอดชื่อเสียงของเขาจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแต่คำตอบของอะคิลิสก็คือไม่ทองคำหรือเมืองไม่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้แม้แต่การคืนไบรซีอิสก็ยังไม่เพียงพอเพราะอะคิลิสรู้สึกว่าสิ่งที่ถูกเอาไปจากเขาไม่ใช่แค่ทรัพย์สินแต่มันคือศักดิ์ศรี
และยิ่งคิดมากขึ้นเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับสงครามทั้งหมดทำไมเขาต้องออกไปเสี่ยงชีวิตทำไมเขาต้องฆ่าผู้คนเพื่อให้คนอื่นได้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นนักรบผู้กล้าหรือคนธรรมดาสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันอะคิลิสรู้ด้วยว่าชะตาชีวิตของเขามีสองเส้นทางหากเขากลับบ้านเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวแต่ชื่อเสียงของเขาจะค่อยๆถูกลืมหากเขาอยู่ที่ทรอยชื่อเสียงของเขาจะถูกจดจำไปตลอดกาลแต่ชีวิตของเขาจะสั้นลงในตอนนั้นอะคิลิสยังไม่เลือกชื่อเสียงเขายังคงไม่กลับเข้าสู่สนามรบและไม่นานคนอีกคนหนึ่งจะต้องตัดสินใจแทนเขาพาโตคลัสคือคนที่อยู่เคียงข้างอะคิลิสมาตลอดเขาไม่ใช่เพียงนักรบร่วมกองทัพเขาคือสหายที่ใกล้ชิดที่สุดของอะคิลิสและต่างจากอะคิลิสพาโตคลัสไม่สามารถนั่งมองกองทัพกรีกถูกฆ่าต่อไปได้เขาเห็นนักรบที่บาดเจ็บถูกหามกลับจากสนามเห็นทหารทรอยบุกเข้ามาใกล้เรือมากขึ้นทุกทีจนในที่สุดเขาเดินเข้าไปหาอะคิลิสพาโตคลัสขอให้อะคิลิสช่วยกลับไปรบแต่หากเขายังไม่ยอมอย่างน้อยก็ขอให้ส่งเมอร์มิดันส์ออกไปช่วยและให้พาโตคลัสสวมชุดเกราะของอะคิลิสแผนนี้เรียบง่ายเมื่อทหารทรอยเห็นเกราะของอะคิลิสปรากฏขึ้นในสนามพวกเขาอาจคิดว่าอะคิลิสกลับมาแล้วเพียงความกลัวนั้นก็อาจมากพอที่จะทำให้ศัตรูถอยไปได้อะคิลิสยอมแต่เขาเตือนพาโตคลัสอย่างชัดเจนให้ช่วยพวกกรีกขับไล่ศัตรูออกจากเรือแล้วกลับมาอย่าไล่ตามไปจนถึงกำแพงทรอยไม่นานหลังจากนั้นเมอร์มิดันส์ก็กลับเข้าสู่สนามรบและเบื้องหน้าของพวกเขาคือชายที่สวมชุดเกราะของอะคิลิสภาพนั้นสร้างความตกใจให้ฝ่ายทรอยเป็นอย่างมากแนวรบเริ่มเปลี่ยนทหารทรอยถอยกลับไฟที่กำลังคุกคามเรือถูกหยุดไว้พาโตคลัสทำสำเร็จแล้วภารกิจของเขาควรจบลงตรงนั้นแต่หลังจากผลักศัตรูถอยได้เขากลับไล่ตามต่อจากแนวเรือไปยังที่ราบจากที่ราบก็เข้าใกล้กำแพงทรอยมากขึ้นชัยชนะกำลังจะพาเขาออกห่างจากคำเตือนของอะคิลิสจนกระทั่งอพอลโลเข้ามาขวางเขาพาโตคลัสถูกโจมตีจากด้านหลังหมวกหลุดออกจากศีรษะอาวุธและเกราะเสียหายก่อนยูโฟบัสนักรบทรอยจะพุ่งเข้ามาแทงเขาพาโตคลัสพยายามถอนตัวแต่เขาไม่สามารถหนีไปได้ไกลเพราะเฮกเตอร์กำลังเข้ามาเจ้าชายแห่งทรอยแทงหอกเข้าสู่ร่างของเขาและพาโตคลัสก็ล้มลงท่ามกลางสนามรบในชุดเกราะของอะคิลิสชายที่ไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นความขัดแย้งไม่ได้แย่งไบรซีอิสไม่ได้ดูหมิ่นใครกลับกลายเป็นคนที่ต้องจ่ายราคาสูงที่สุดให้กับความโกรธของชายสองคนเมื่อข่าวนั้นเดินทางกลับมาถึงอะคิลิสทุกอย่างหยุดลงพาโตคลัสตายแล้วในช่วงเวลานั้นเองเรื่องที่เคยสำคัญกับอะคิลิสมากที่สุดแทบทั้งหมดก็ไม่มีความหมายไบรซีอิสอากาเมมนอนของรางวัลคำดูหมิ่นหรือศักดิ์ศรีตอนนี้เขาเหลือเพียงความสูญเสียและความโกรธอะคิลิสรู้ว่าพาโตคลัสออกไปสนามรบเพราะเขาเองไม่ยอมไปหากเขากลับเข้าสู่สงครามเร็วกว่านั้นบางทีเพื่อนของเขาอาจยังมีชีวิตแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปได้อะคิลิสจึงตัดสินใจว่าเขาจะกลับไปไม่ใช่เพื่ออากาเมมนอนไม่ใช่เพื่อชัยชนะของกรีกและไม่ใช่เพื่อไบรซีอิสแต่เขาจะกลับไปฆ่าเฮกเตอร์แม้รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะพาตัวเขาเข้าใกล้ความตายมากขึ้นก็ตามแต่ยังมีปัญหาอย่างหนึ่งชุดเกราะเดิมของอะคิลิสอยู่กับฝ่ายทรอยแล้วเพราะหลังจากพาโตคลัสถูกสังหารเฮกเตอร์ได้ครอบครองมันไปเทติสจึงไปหาเฮฟิตัสเทพแห่งไฟและการตีเหล็กเพื่อขออาวุธชุดใหม่ให้ลูกชายไม่นานเกราะใหม่ก็ถูกสร้างขึ้นโล่ขนาดใหญ่หมวกเกราะที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของเทพเจ้าและเมื่อมันถูกนำกลับมาถึงอะคิลิสชายที่เคยนั่งอยู่ข้างเรือและปฏิเสธสงครามก็เตรียมตัวกลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งแต่ก่อนจะไปเขาต้องยุติสงครามอีกแห่งหนึ่งซะก่อนนั่นคือสงครามกับอากาเมมนอนอะคิลิสเรียกประชุมกองทัพหลังจากความขัดแย้งที่เกือบทำให้กรีกพ่ายแพ้ชายสองคนก็ยืนเผชิญหน้ากันอีกครั้ง
ครั้งนี้ไม่มีดาบไม่มีการข่มขู่และไม่มีใครต้องการลากเรื่องต่อไปอีกแล้วอะคิลิสประกาศยุติความโกรธอากาเมมนอนยอมรับว่าการตัดสินใจของเขาในวันนั้นเป็นความผิดพลาดของกำนันทั้งหมดที่เคยเสนอถูกนำมาให้อีกครั้งไบรซีอิสถูกคืนให้กับอะคิลิสทุกอย่างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งถูกนำกลับมาวางตรงหน้าเขาตอนนี้มันแทบไม่มีความหมายเพราะพาโตคลัสไม่ได้กลับมาด้วยนี่คือความโหดร้ายที่สุดของเรื่องทั้งหมดถ้าการคืนดีเกิดขึ้นเร็วกว่านี้หากอากาเมมนอนยอมถอยเร็วกว่านี้หรือถ้าอะคิลิสยอมกลับเข้าสู่สนามรบก่อนหน้านี้บางทีทุกอย่างอาจต่างออกไปแต่ตอนนี้ไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้วชาย2 คนที่เคยต้องพิสูจน์ว่าใครมีอำนาจมากกว่าสุดท้ายกลับพบว่าราคาของชัยชนะในความขัดแย้งของพวกเขามันแพงเกินไปข่าวการกลับคืนสนามรบของอะคิลิสแพร่ไปทั่วในเวลาไม่นานคราวนี้เขาสวมชุดเกราะใหม่และความโกรธที่ครั้งหนึ่งเคยมุ่งไปหาอากาเมมนอนตอนนี้มันได้เปลี่ยนเป้าหมายไปยังเฮกเตอร์และกองทัพทรอยเมื่ออะคิลิสเข้าสู่สนามรบทุกอย่างเปลี่ยนแทบจะทันทีทหารทรอยเริ่มถอยนักรบที่ขวางทางเขาถูกสังหารอะคิลิสไล่ศัตรูไปทั่วราวกับว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้เขาฆ่าคนมากมายจนแม่น้ำเต็มไปด้วยศพกองทัพทรอยที่ก่อนหน้านี้เคยบุกไปจนเกือบถึงเรือกรีกตอนนี้กำลังหนีกลับเข้าเมืองทหารจำนวนมากวิ่งผ่านประตูเพื่อหลบอยู่หลังกำแพงแต่มีชายคนหนึ่งที่ยังอยู่ด้านนอกนั่นคือเฮกเตอร์เจ้าชายแห่งกองทัพทรอยชายที่สังหารพาโตคลัสเขายืนอยู่เบื้องหน้ากำแพงเมืองขณะที่อะคิลิสกำลังเดินเข้ามาเมื่อระยะห่างสั้นลงแม้แต่เฮกเตอร์เองก็เกิดความหวาดกลัวเขาวิ่งหนีอะคิลิสไล่ตามทั้งสองวนรอบกำแพงเมืองทรอยหลายครั้งก่อนที่ในที่สุดเฮกเตอร์จะหยุดลงหันกลับมาและเลือกที่จะต่อสู้การดวลจบลงอย่างรวดเร็วหอกอะคิลิสเจาะเข้าสู่ร่างของเฮกเตอร์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของทรอยล้มลงแต่ถึงแม้ศัตรูจะตายแล้วความโกรธของอะคิลิสก็ยังไม่หายไปเขาผูกศพเฮกเตอร์เข้ากับรถม้าก่อนจะลากร่างของเจ้าชายแห่งทรอยไปต่อหน้ากำแพงเมืองต่อหน้าผู้คนที่เฮกเตอร์เคยปกป้องต่อหน้าพ่อและแม่ของเขาและต่อหน้าครอบครัวที่กำลังเฝ้ามองจากด้านบนกำแพงอะคิลิสกลับมาแล้วแต่ชายที่กลับเข้าสู่สนามรบครั้งนี้ไม่ใช่อะคิลิสคนเดิมอีกต่อไปและนี่คือสิ่งที่ทำให้ความขัดแย้งระหว่างอากาเมมนอนกับอะคิลิสน่าสนใจเพราะทั้งสองไม่เคยต่อสู้กันจริงๆในสนามรบไม่มีการดวลดาบระหว่างราชากับนักรบแต่สงครามระหว่างพวกเขากลับสร้างความเสียหายให้ผู้คนรอบตัวมากมายอากาเมมนอนมีสิ่งที่อะคิลิสไม่มีคืออำนาจในการควบคุมกองทัพอะคิลิสมีสิ่งที่อากาเมมนอนไม่มีคือความสามารถที่กองทัพไม่สามารถหาคนอื่นมาทดแทนได้คนหนึ่งต้องการพิสูจน์ว่าต่อให้จะเป็นนักรบที่เก่งที่สุดก็ยังต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาส่วนอีกคนต้องการพิสูจน์ว่าถ้าไม่มีเขาอำนาจก็หมดความหมายสุดท้ายทั้งสองคนพิสูจน์สิ่งที่ตัวเองต้องการได้สำเร็จอากาเมมนอนเอาไบรซีอิสไปจากอะคิลิสได้เขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าตัวเองคือผู้บัญชาการส่วนอะคิลิสก็ถอนตัวจากสงครามและทำให้อากาเมมนอนเห็นด้วยตาตัวเองว่าหากไม่มีเขากองทัพกรีกสามารถเข้าใกล้ความพ่ายแพ้ได้แค่ไหนทั้งสองคนได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแต่กลับเป็นคนอื่นที่เป็นฝ่ายจ่ายราคาโดยเฉพาะพาโตคลัสชายที่ไม่ได้เริ่มต้นความขัดแย้งแต่กลับกลายเป็นคนที่ต้องตายเพื่อให้ความขัดแย้งนั้นสิ้นสุดลงและบางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของอะคิลิสยังคงถูกเล่ามาจนถึงทุกวันนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดหรือกษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดแต่มันเป็นเรื่องของชายสองคนที่สามารถควบคุมกองทัพเปลี่ยนชะตากรรมของสงครามสามารถทำให้ผู้คนมากมายเดินตามพวกเขาไปสู่สนามรบแต่กลับไม่สามารถควบคุมสิ่งหนึ่งได้คือความภาคภูมิใจของตัวเองและกว่าที่ทั้งสองจะรู้ตัวว่าความขัดแย้งของพวกเขาพาเรื่องราวมาไกลแค่ไหนบางสิ่งก็ไม่มีวันเอากลับคืนมาได้อีกแล้ว
ถ้าคุณชอบเรื่องราวจากสงครามกรุงทรอยและตำนานกรีกในมุมที่ลึกกว่าการต่อสู้ฝากกดติดตามบิววอนไว้ด้วยนะครับและคอมเมนต์บอกผมได้เลยว่าเรื่องต่อไปอยากให้เราพาไปรู้จักใคร